สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เรื่องเล่าโรงน้ำชาสกุลโจ เรื่องพลิกชีวิตเท่าแก่เนี้ยยุค 70 ด้วยคลังสินค้ายอดอัจฉริยะ ถ้าชอบฝากกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆนะคะ บทที่ 21 รุกคาดกลางกระดานขนส่ง ข่าวการกลับมาเดินเครื่องผลิตของโรงงานพริกเผาเชิงเขาโยแพร่กระจายไปทั่วเมืองมณฑลราวกับติดปีก ตระกูลหลินที่เคยมั่นใจว่ากักตุนพริกไว้จนหมดตลาดถึงกับนั่งไม่ติด ประธานหลินมองดูรายงานการขายที่ดิ่งลงเหวด้วยใบหน้าบูดบึ้ง ขณะที่พริกเผาของเฉินซีกลับยิ่งทวีความต้องการจนเกิดการประมูลซื้อขายกันในตลาดมืด ในเมื่อตัดน้ำไม่ตายก็ต้องตัดทางเดิน เฉินซีเอ่ยเสียงเรียบพลางวางแผนที่มณฑลลงบนโต๊ะไม้ในโกดัง เธอมอบหมายให้เซี่ยจือหางใช้เส้นสายทหารตรวจสอบบัญชีของบริษัทเดินรถหลินอัน จนพบว่าช่วงนี้พวกเขากำลังประสบปัญหาขาดสภาพคล่องจากการขยายกิจการที่เกินตัว เฉินซีไม่รอช้า เธอสั่งให้ตัวแทนที่จ้างมาแอบกว้านซื้อหุ้นจากผู้ถือหุ้นรายย่อยทีละน้อย คุณกำลังจะกินรวบระบบขนส่งของพวกเขาเลยเหรอเฉินซีเซี่ยจือหางถามพลางมองดูความเด็ดเดี่ยวของหญิงสาว ธุรกิจคือสงครามที่ไม่มีควันปืนค่ะ ถ้าฉันไม่คุมเส้นทางเอง วันข้างหน้าพวกเขาก็จะหาเรื่องปิดถนนใส่ฉันอีก เฉินซีตอบด้วยสายตามาดมั่น บ่ายวันนั้นณภัตตาคารหรูใจกลางเมือง ประธานหลินนั่งรอเฉินซีด้วยท่าทางของผู้มีอำนาจที่พยายามข่มขวัญคู่ต่อสู้ เขามาพร้อมกับหลินซูเหยาที่ยังคงมองเฉินซีด้วยสายตาอาฆาต เชิญนั่งเถอะแม่หนูเฉิน ประธานหลินเอ่ยเสียงเข้ม ฉันยอมรับว่าเธอมีกึ๋นพอตัวที่รอดจากการขาดวัตถุดิบมาได้ แต่การจะอยู่ในมณฑลนี้ยาวๆ เธอต้องมีมิตรมากกว่าศัตรูนะ เฉินซีนั่งลงอย่างสง่างาม ไม่มีความตื่นตระหนกให้เห็น ขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะประธานหลิน แต่คำว่ามิตรของคุณดูเหมือนจะเป็นการยอมซีโรราบมากกว่าการเป็นพันธมิตรนะคะ อย่ามาเล่นสำนวน หลินซูเหยาแทรกขึ้น พ่อฉันแค่อยากจะเตือนว่าถ้าเธอยังดื้อดึงไปมากกว่านี้ แม้แต่รถบรรทุกของทหารก็ช่วยเธอไม่ได้ตลอดไปหรอก เฉินซีเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย พลางหยิบเอกสารฉบับหนึ่งออกมาวางบนโต๊ะหมุน นั่นคือสิ่งที่ฉันกังวลเหมือนกันค่ะ ฉันตัดสินใจซื้อหุ้น 30% ในบริษัทเดินรถของคุณมาไว้ในมือ และตอนนี้ฉันมีสิทธิ์ออกเสียงในการประชุมบอร์ดบริหารครั้งหน้าด้วยนะคะ ประธานหลินหน้าซีดสลับเขียว มือที่ถือถ้วยชาสั่นกึก เธอไปเอาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหน แล้วใครบังอาจขายหุ้นให้เธอ ในโลกที่เงินพูดได้และผลประโยชน์มาก่อนความภักดี ไม่มีอะไรที่หาซื้อไม่ได้ค่ะประธานหลิน เฉินซีโน้มตัวไปข้างหน้า สายตาของเธอดุจพยัคฆ์ที่จ้องเหยื่อ ตอนนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อขอร้องให้คุณเลิกขวางทางเดินรถของฉัน แต่ฉันมาเพื่อสั่งให้คุณเปิดทางให้พริกเผาของฉันเป็นสินค้าอันดับหนึ่งในกระบวนรถทุกเที่ยว ไม่อย่างนั้นเรื่องการยักยอกเงินประกันสังคมของพนักงานในบริษัทคุณอาจจะถึงหูฝ่ายตรวจสอบเร็วกว่าที่คุณคิด ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบที่ชวนอึดอัด ประธานหลินมองดูเด็กสาวตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนจากดูแคลนกลายเป็นความหวาดกลัว เขาเพิ่งรู้ซึ้งว่าเขาไม่ได้สู้กับเด็กชาวบ้าน แต่เขากำลังสู้กับปีศาจทางการค้าที่มองเห็นทุกช่องโหว่ของเขา คุณต้องการอะไรกันแน่ ประธานหลินถามเสียงแหบ ฉันต้องการความสงบในการทำธุรกิจค่ะ และต้องการให้ลูกสาวของคุณเรียนรู้มารยาทในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นเสียใหม่ หวังว่าพรุ่งนี้ฉันจะเห็นรถบรรทุกของตระกูลหลินไปจอดรอรับของที่เชิงเขาโหย่นะคะ เฉินซีเดินออกจากภัตตาคารมาด้วยความรู้สึกที่ปลอดโปร่ง เซี่ยจือหางที่รออยู่หน้ารถยิ้มให้เธออย่างภูมิใจ คุณรุกคาดได้งดงามมาก นี่แค่จุดเริ่มต้นค่ะ ยังมีอีกหลายอย่างที่ฉันต้องสร้าง และครั้งนี้จะไม่มีใครหยุดฉันได้อีก บทที่ 22 หนอนในรอยร้าวและสูตรลวง เชิงเขาอยู่ในวันนี้ไม่ได้มีเพียงเสียงนกร้อง แต่ถูกแทนที่ด้วยเสียงเครื่องจักรบดพริก และเสียงพูดคุยของคนงานนับร้อย เฉินซีเดินตรวจงานในชุดเสื้อผ้าที่เรียบง่าย แต่ดูภูมิฐาน สายตาของเธอกวาดมองไปที่กลุ่มคนงานใหม่ ที่เพิ่งรับเข้ามาตามการขยายตัวของโรงงาน แม้เธอจะให้เงินเดือนสูงและมีสวัสดิการอาหารฟรี
แต่ในใจของเฉินซีไม่เคยวางใจใคร100%พ่อครับดูนั่นสิคนงานใหม่กลุ่มนั้นขยันผิดปกติจังนะครับเฉินตงที่ตอนนี้กลายเป็นผู้ช่วยตัวน้อยของพี่สาวกระซิบเฉินซีหยุดมองกลุ่มชายหนุ่มที่ท่าทางดูคล่องแคล่วเกินกว่าจะเป็นชาวบ้านทั่วไปความขยันที่ไม่มีที่มามักมีจุดประสงค์แอบแฝงเสมออาตงเธอสังเกตเห็นนายจางหนึ่งในคนงานใหม่พยายามป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ห้องปรุงรสลับที่เธอและแม่เป็นคนดูแลเพียง2 คนบ่อยครั้งเขาทำทีเป็นเช็ดถูพื้นแต่สายตากลับจดจ้องที่ถังเครื่องเทศเฉินซีรอบยิ้มเย็นเธอไม่ได้แจ้งทหารหรือไล่เขาออกแต่ในวันต่อมาเธอแกล้งทำสมุดบันทึกสูตรลับตกไว้ในห้องที่นายจางกำลังทำงานอยู่โดยในนั้นมีสูตรที่เพิ่มสมุนไพรที่มีรสขมจัดและน้ำมันที่เหม็นหืนเข้าไปอย่างแนบเนียนตกกลางคืนเฉินซีไม่ได้นอนพักเธอขอยืมกล้องส่องทางไกลอินฟราเรดจากเซี่ยจือหางซึ่งความจริงเธอแอบหยิบมาจากมิติลับมาซุ่มดูจากหน้าต่างห้องนอนนั่นไงปลาติดเบ็ดแล้วเธอเห็นนายจางย่องเข้าไปในห้องทำงานแอบจดสูตรลับในสมุดเล่มนั้นอย่างรวดเร็วก่อนจะหลบหนีออกทางรั้วหลังบ้านโดยไม่รู้เลยว่าทุกการเคลื่อนไหวถูกบันทึกไว้หมดแล้วเช้าวันต่อมาเฉินซีเรียกประชุมคนงานทั้งหมดกลางลานกว้างบรรยากาศเงียบกริบจนได้ยินเสียงลมพัดฉันรู้ว่ามีคนจากมณฑลอื่นส่งพวกคุณมาขโมยสูตรเฉินซีเอ่ยเสียงเรียบพลางกวาดสายตาคมกริบและฉันก็ปล่อยให้พวกคุณได้ในสิ่งที่ต้องการไปแล้วนายจางเมื่อคืนจดไปครบไหมคะนายจางหน้าซีดเผือดสุดตัวลงคุกเข่าแม่นางเฉินซีข้าผิดไปแล้วไม่ต้องขอโทษค่ะเพราะสูตรที่พวกคุณจดไปน่ะถ้าเอาไปทำขายจริงๆนอกจากจะรสชาติห่วยแตกจนเสียชื่อแล้วมันยังมีฤทธิ์เป็นยาระบายอย่างแรงด้วยนะคะเฉินซีเดินเข้าไปใกล้ป่านนี้เท่าแก่ที่จ้างพวกคุณมาคงกำลังลองชิมสินค้าตัวอย่างอยู่และฉันเดาว่าตอนนี้เขาคงไม่ได้ออกจากห้องน้ำแน่ๆคนงานคนอื่นๆถึงกับหลุดขำปนหวาดเสียวในความร้ายกาจของเท่าแก่เนี้ยสาวฉันให้โอกาสครั้งเดียวใครที่รับเงินคนอื่นมาให้เดินออกไปจากที่นี่ตอนนี้แล้วฉันจะไม่เอาเรื่องแต่ถ้าใครยังคิดจะอยู่เพื่อทำลายบ้านรองของฉันมีห้องขังในค่ายทหารเตรียมไว้รอพวกคุณอยู่แล้วสายลับ 3-4 คนรีบเก็บข้าวของวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านไปอย่างเสียขวัญเซี่ยจือหางที่ยืนพิงเสาดูเหตุการณ์อยู่ยิ้มกว้างออกมาคุณนี่มันสวยสังหารจริงๆนะเฉินซีไม่ต้องใช้กำลังสักนิดแต่ทำเอาคู่แข่งขี้แตกขี้แตนกันไปหมดในโลกธุรกิจความโง่เขลาคืออาชญากรรมค่ะคุณชายเซี่ยขอบคุณที่ให้ยืมกล้องนะคะมันช่วยให้ฉันเห็นหน้ากากของคนได้ชัดขึ้นเยอะเธอมองไปที่แปลงผักและโรงงานที่กำลังเติบโตปมความไม่ไว้ใจในใจเธอยังมีอยู่แต่วันนี้เธอได้เรียนรู้แล้วว่าแทนที่จะหวาดระแวงจนไม่กล้าเดินหน้าเธอควรจะสร้างระบบที่แข็งแกร่งพอที่จะคัดกรองและกำจัดคนไม่ดีออกไปเองและที่สำคัญเธอมีคนข้างกายที่พร้อมจะสนับสนุนความร้ายกาจของเธออย่างไม่มีเงื่อนไขบทที่ 23 หน้ากากและคำลวงแสงไฟจากโคมระยะส่องกระทบแก้วไวน์ในมือของเฉินซีเธอสวมชุดกระโปรงสีน้ำเงินเข้มที่ตัดเย็บอย่างประณีตแม้จะเป็นชุดที่เรียบง่ายแต่การวางตัวและท่วงท่าของเธอกลับดูสง่างามจนเหล่านักธุรกิจชายในงานต่างพากันเกรงขามคุณดูไม่เหมือนเด็กสาวจากเชิงเขาโหย่เลยนะเฉินซีเซี่ยจือหางกระซิบพลางประคองแขนเธอแววตาของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมคนเราเปลี่ยนกันได้ตามสภาพแวดล้อมค่ะเฉินซีตอบพลางโปรยยิ้มทางธุรกิจทว่าในใจเธอกลับระแวดระวังอยู่ตลอดเวลาในจังหวะนั้นเองเสียงฮือฮาก็ดังขึ้นที่ประตูทางเข้าเมื่อชายหนุ่มในชุดสูทสากลตัดเย็บจากลอนดอนก้าวเข้ามาเขาคือหวังอี้เฟยที่ปรึกษาเศรษฐกิจที่ผู้คนลือกันว่าปราดเปรื่องที่สุดในนาทีนี้ทันทีที่เฉินซีเห็นใบหน้าของเขาหัวใจของเธอกระตุกวูบมันคือใบหน้าของอดีตคนรัก
ที่เคยทำลายชีวิตเธอในโลกอนาคตไม่ผิดเพี้ยนเลย เธอบีบแก้วไวน์แน่นจนปลายนิ้วมือซีดขาว แต่อาศัยสติที่ฝึกฝนมาอย่างหนักข่มอารมณ์ไว้ภายใต้สีหน้าที่นิ่งสนิท หวังอี้เฟยเดินทักทายแขกเรือด้วยรอยยิ้มที่ดูสุภาพแต่แฝงด้วยความทะเยอทะยานจนกระทั่งเขามาหยุดตรงหน้าเฉินซีสายตาของเขาจ้องมองเธออย่างสำรวจราวกับกำลังพยายามมองทะลุเข้าไปในดวงวิญญาณยินดีที่ได้รู้จักครับเท่าแก่เนี้ยเฉินเขาเอ่ยเสียงนุ่มผมได้อ่านรายงานเรื่องกลยุทธ์จำนวนจำกัดของร้านคุณแล้วน่าทึ่งมากที่เด็กสาวชาวบ้านในยุคนี้รู้จักการสร้าง value ให้สินค้าด้วยวิธีที่อินเตอร์ขนาดนี้คำว่า value และ inter เป็นศัพท์ที่คนในปี 1976 ไม่นิยมใช้กันเฉินซีรู้ทันทีว่าเขากำลังลองเชิงเธอ value inter คำศัพท์ของคุณที่ปรึกษาช่างล้ำลึกจังนะคะเฉินซีแซงทำสีหน้าฉงนแต่แววตายังคงมั่นคงฉันแค่คิดแบบชาวบ้านค่ะอะไรที่มันหายากคนก็ยิ่งอยากได้เป็นธรรมดาไม่เห็นจะต้องใช้คำศัพท์สูงส่งอะไรเลยค่ะหวังอี้เฟยหรี่ตาลงเล็กน้อยเขาขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิดงั้นเหรอครับแต่การที่ธุรกิจพริกเผาของคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดมีระบบบัญชีที่แม่นยำและมีการจัดการแรงงานที่ดูเป็นระบบเกินกว่าที่ชาวบ้านทั่วไปจะคิดได้เนี่ยมันทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้ว่าคุณไปเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการมาจากไหนหรือว่าคุณมีที่ปรึกษาเก่งๆจากโลกกว้างเขาเน้นคำว่าโลกกว้างพร้อมกับจ้องมองปฏิกิริยาของเธอครูของฉันคือความจนค่ะคุณที่ปรึกษาเฉินซีตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบแต่นิ่งเมื่อคนเราไม่มีจะกินสมองมันจะสั่งที่ดิ้นรนหาทางรอดเองไม่จำเป็นต้องไปเรียนจากที่ไหนไกลหรอกค่ะหวังอี้เฟยหัวเราะเบาๆในลำคอแววตาของเขาเปลี่ยนเป็นความฉงนปนความสงสัยยายเด็กนี่พูดจาฉะฉานแววตาเด็กเดี่ยวไม่มีความประมาทต่อหน้าอำนาจรัฐแม้แต่น้อยท่าทางแบบนี้เหมือนพวก CEO ในโลกที่ฉันจากมาไม่ผิดเลยน่าสนใจจริงๆครับเขาเอ่ยพลางยกแก้วขึ้นชนกับเธอหวังว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้คุยเรื่องวิสัยทัศน์กันมากกว่านี้นะครับผมรู้สึกว่าเราสองคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คล้ายกันมากกว่าที่เห็นภายนอกเซี่ยจือหางก้าวเข้ามาแทรกโดยกลางด้วยสีหน้าไม่พอใจดูเหมือนคุณที่ปรึกษาจะมีเรื่องคุยกับคู่หมั่นของผมเยอะจังนะครับแต่งานเลี้ยงกำลังจะเริ่มพิธีการแล้วขอตัวก่อนนะครับหวังอี้เฟยมองตามแผ่นหลังของเฉินซีที่เดินจากไปแววตาของเขาวาววับด้วยความสงสัยที่เพิ่มทวีแววตาแบบนั้นวิธีการโต้ตอบแบบนั้นมันไม่ใช่เด็กสาวอายุ 18 ในยุค 70 แน่เฉินซีเธอเป็นใครกันแน่หรือว่าเธอจะเป็นผลิตภัณฑ์ของยุคสมัยเดียวกับฉันทางด้านเฉินซีเมื่อพ้นสายตาของหวังอี้เฟยเธอถึงกับต้องถอนหายใจออกมาเบาๆมือที่ซ่อนอยู่ใต้แขนเสื้อยังคงสั่นเล็กน้อยคุณโอเคไหมเซียจือหางถามด้วยความเป็นห่วงฉันโอเคค่ะแค่รู้สึกว่าคู่ต่อสู้คนนี้น่ากลัวกว่าตระกูลหลินหลายเท่านักเฉินซีรู้ดีว่าหน้ากากที่เธอสวมอยู่อาจจะถูกหวังอี้เฟยพยายามฉีกออกได้ทุกเมื่อและหลังจากนี้สงครามประสาทระหว่างคนลงยุคสองคนกำลังจะเริ่มต้นขึ้นโดยที่เธอต้องรักษาความลับมิติลับไว้ให้มิดชิดที่สุดบทที่ 24 รอยเท้าพยักบนลานดินเสียงรถจี๊ปหลายคันที่แล่นฝ่าฝุ่นดินเข้ามายังเชิงเขาโยทำให้นกป่าพากันบินพรึบพรับออกจากพงไม้เฉินซียืนอยู่หน้าโรงเรือนเขี้ยวพริกเธอไม่ได้อยู่ในชุดราตรีหรูหราเหมือนวันก่อนแต่สวมชุดกางเกงผ้าป่านสีเข้มปะชุนเข่าเล็กน้อยผมถักเปียสองข้างดูเรียบง่ายสมเป็นเด็กสาวชนบทต้อนรับที่ปรึกษาหวังค่ะเฉินซีเอ่ยพลางก้มหัวเล็กน้อยท่าทางดูนอบน้อมผิดกับในงานเลี้ยงจนหวังอื้อเฟยที่ก้าวลงจากรถต้องหรี่ตามองที่นี่ดูเป็นระเบียบกว่าที่ผมคิดนะแม่นางเฉินหวังอื้อเฟยกวาดสายตามองไปรอบๆเขาพยายามมองหาสิ่งผิดปกติเช่นเครื่องจักรล้ำสมัยหรือระบบจัดการที่ดูเป็นตะวันตก
ขอบคุณที่ชมค่ะ ก็แค่จัดให้มันสะอาดจะได้ไม่มีหนูมากินพริกนะคะเฉินซีตอบเสียงซื่อหวังอี้เฟยเดินตรงไปยังกระดานไม้ที่แขวนอยู่ในโรงเรือนมันมีตัวเลขเขียนด้วยฐานดำขีดขีดเขียนเขียนดูวุ่นวายนี่คือบัญชีคุมสต็อกของคุณเหรอดูเข้าใจยากจังนะทำไมไม่ทำเป็นตารางแยกประเภทแบบที่เขาทำกันในห้างสรรพสินค้าล่ะตารางอะไรนะคะเฉินซีแซงขมวดคิ้วฉันก็แค่จดว่าใครเอาพริกมาส่งกี่ตะกร้าใครเอาพริกเผาออกไปกี่โหลนับนิ้วเอาบ้างจดลงไม้กระดานบ้างตามประษาคนเรียนมาน้อยค่ะหวังอุ้ยเฟยเดินเข้าไปประชิดตัวเธอจนได้กลิ่นหอมจางๆของพริกและควันไฟคนเรียนมาน้อยแต่บริหารเงินนับหมื่นหยวนได้ไม่พลาดแม้แต่เหมาเดียวเนี่ยนะเฉินซีคุณรู้ไหมว่าคนอย่างผมไม่เชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ผมเชื่อเรื่อง Data และ Logisticsเขาจงใจใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษเพื่อดูปฏิกิริยาเฉินซีนิ่งงันไปอึกใจหนึ่งก่อนจะเงยหน้าสบตาเขาด้วยแววตาซื่อใสดาอะไรนะคะคุณที่ปรึกษาพูดจาเหมือนพระที่วัดเลยค่ะชอบใช้คำบาลีที่ฉันฟังไม่รู้เรื่องหวังอุ้ยเฟยหัวเราะเบาๆแต่ในใจกลับยิ่งสงสัยเธอเนียนเกินไปเนียนจนหน้าขนลุกเขาเดินต่อไปที่ห้องเคี่ยวพริกพยายามจะผลักประตูเข้าไปแต่พ่อเฉินเพิ่งก้าวออกมาขวางไว้พร้อมจอบในมือห้องนี้คนนอกเข้าไม่ได้ครับคุณชายเป็นเขตห่วงห้ามตามคำสั่งทหารพ่อเอ่ยเสียงแข็งตามที่เฉินซีกำชับไว้คำสั่งทหารหรือหวังอื้อเฟยหันมามองเฉินซีคุณนี่เก่งเรื่องหาร่มเงามาบังแดดจริงๆแต่จำไว้เถอะตรวจสอบวันนี้อาจจะไม่เจออะไรแต่ถ้าวันไหนผมพบว่าของที่ส่งออกไปมีคุณภาพสม่ำเสมอจนน่าเหลือเชื่อผมจะกลับมาขุดรากถอนโคนคุณเองด้วยความยินดีค่ะแต่ที่นี่มีแต่รากพริกกับโคนหญ้าคุณที่ปรึกษาอาจจะเปื้อนโคลนเปล่าๆนะคะก่อนจะกลับหวังอื้อเฟยแกล้งทำปากกาหล่นไว้ที่พื้นดินเมื่อเฉินซีก้มลงเก็บส่งให้เขาแอบสังเกตปลายนิ้วของเพอมือนั้นหยาบกร้านจากการทำงานหนักจริงๆแต่วิธีการส่งปากกาคืนกลับมีจังหวะที่ดูมืออาชีพอย่างประหลาดขอบคุณสำหรับทัวร์ชมโรงงานนะเฉินซีเขาขึ้นรถไปพร้อมกับความแคลงใจที่เพิ่มทวีถ้าเธอคือคนยุคเดียวกับฉันเธอคือคู่ปรับที่อันตรายที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยเมื่อขบวนรถลับตาไปเฉินซีถึงกับต้องพิงเสาโรงเรือนพลางถอนหายใจยาวพ่อเฉินเพิ่งรีบเดินเข้ามาหาลูกผู้ชายคนนั้นเข้ามาจับผิดเราใช่ไหมเขามาหาพวกค่ะพ่อแต่บังเอิญฉันไม่ใช่พวกเดียวกับเขาเฉินซีเก็บอาการสั่นเทยในมือไว้เราต้องระวังตัวมากกว่านี้ค่ะปมในใจเรื่องการถูกหักหลังทำให้เฉินซีรู้ดีว่าหวังอื้อเฟยจะไม่หยุดเพียงเท่านี้เขาเหมือนสุนัขล่าเนื้อที่ได้กลิ่นเหยื่อแล้วและเธอต้องเป็นพยัคฆ์ที่ซ่อนเล็บให้มิดชิดที่สุดในสมรภูมินี้บทที่ 25 กลลวงในป่าลึกและโสมพันปี ห้องประชุมใหญ่ของที่ว่าการมณฑลเนืองแน่นไปด้วยผู้มีอิทธิพลหวังอี้เฟยนั่งอยู่แถวหน้าสุดในท่าทางที่ดูผ่อนคลายแต่สายตาของเขากลับคอยจับสังเกตเฉินซีที่นั่งอยู่ถัดไปไม่ไกลผมได้ข่าวว่าคุณมีของดีมาประมูลวันนี้ด้วยหวังอี้เฟยเอ่ยยิ้มหวังว่าคงไม่ใช่แค่พริกเผาขวดพิเศษหรอกนะเพราะงานระดับนี้ถ้าของไม่แน่จริงอาจจะเสียชื่อนักธุรกิจดาวรุ่งได้ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะคุณที่ปรึกษาเฉินซีตอบพลางจัดปกเสื้อแต่ของบางอย่างมูลค่าของมันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนถือมากกว่าค่ะก่อนหน้างานประมูล3 วันเฉินซีได้เตรียมการอย่างหนักเธอแอบเข้าไปในเขตป่าลึกที่ทุรกันดารที่สุดของเชิงเขาโยและใช้เสียมขุดหลุมไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่โบราณก่อนจะวางเศษรากโสมและรอยกดทับที่ดูเหมือนโสมเพิ่งถูกขุดออกมาสดๆไว้เป็นหลักฐานหากมีใครส่งคนไปตรวจสอบพื้นที่เมื่อถึงลำดับการประมูลของเธอเฉินซีก้าวขึ้นบนเวทีพร้อมกับกล่องไม้บุผ้าแพรอย่างดีเมื่อเปิดออกกลิ่นหอมสะอาดของดินและสมุนไพรก็อบเอาไปทั่วห้องรากโสมป่าขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างสมบูรณ์ราวกับมนุษย์ปรากฏแก่สายตานี่คือโสมป่าอายุหลาย10 ปีที่ฉันขุดได้จากเชิงเขาโยค่ะเฉินซีประกาศเสียงเรียบเสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีหวังอี้เฟยหรี่ตามองพลางส่งสัญญาณให้ชายวัยกลางคนข้างๆที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเข้าไปตรวจสอบชายคนนั้นพินิจพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกระซิบกับหวังอี้เฟยเป็นโสมป่าของจริงครับ
และดูจากคราบดินที่ติดอยู่มันเพิ่งถูกขุดออกมาจากดินภูเขาในแถบนี้ไม่ผิดแน่หวังอี้เฟยขมวดคิ้วด้วยความสงสัยเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงพื้นที่รกร้างแบบนั้นจะมีโสมล้ำค่าขนาดนี้เชียวหรือว่ายายเด็กนี่แค่โชคดีจริงๆผมขอประมูลที่ 2,000 หยวนหวังอี้เฟยยกมือขึ้นทันทีเขาต้องการซื้อโสมนี้ไปนำไปตรวจสอบโครงสร้างในห้องแลบว่ามีความผิดปกติที่บ่งบอกถึงเทคโนโลยีอนาคตหรือไม่ 3,000 หยวนเสียงเข้มของเซี่ยจือหางดังขึ้นจากอีกฝั่งของห้องของที่เป็นสิริมงคลของคู่หมันผมควรเป็นคนเก็บรักษาไว้เองการประมูลกลายเป็นการขับเคี่ยวระหว่างสองชายผู้ทรงอิทธิพลแต่ว่าเฉินซีกลับยืนมองด้วยรอยยิ้มจางๆเธอไม่สนว่าใครจะได้ไปเพราะไม่ว่าใครจะเอาไปตรวจสอบที่ไหนพวกเขาจะพบเพียงแค่สมุนไพรธรรมชาติที่เติบโตในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ที่สุดเท่านั้นหลังจบงานหวังอี้เฟยเดินเข้ามาหาเฉินซีที่ลานจอดรถโชคของคุณนี่มันน่าเหลือเชื่อจริงๆนะเฉินซีทั้งที่ดินทั้งวัตถุดิบทั้งโสมป่าความโชคดีมักมาหาคนที่เตรียมพร้อมค่ะและที่สำคัญฉันรู้จักแผ่นดินที่ฉันอยู่ดีกว่าที่คุณคิดถ้าคุณที่ปรึกษาอยากจะไปลองขุดดูบ้างฉันยินดีชี้จุดให้นะคะเพื่อจะเจอความจริงอะไรบางอย่างที่ตามหาอยู่หวังอี้เฟยแค่นเสียงหัวเราะไม่ต้องห่วงผมส่งคนไปดูที่เชิงเขาเรียบร้อยแล้วและรองการขุดโสมที่นั่นมันจริงจนฉันเกือบจะเชื่อคุณแล้วเชียวเฉินซีใจกระตุกเล็กน้อยแต่ยังรักษาหน้ากากไว้ได้เขาส่งคนไปดูมาแล้วจริงๆด้วยดีที่ฉันเตรียมแผนซ้อนไว้เชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของคุณค่ะแต่ตอนนี้ฉันมีเงินทุนเพิ่มอีกหลายพันหยวนเพื่อขยายกิจการขอบคุณที่ช่วยปั่นราคาประมูลนะคะเฉินซีขึ้นรถของเซี่ยจือหางไปทิ้งให้หวังอี้เฟยยืนอยู่ท่ามกลางความสงสัยที่ยิ่งถลำลึกเขายังจับผิดเธอไม่ได้แต่ความรู้สึกส่วนลึกบอกเขาว่าผู้หญิงคนนี้มีความลับที่ยิ่งใหญ่กว่าตาเห็นและเขาจะไม่มีวันเลิกราจนกว่าจะกระชากความจริงนั้นออกมาให้ได้บทที่ 26 หมากล้อมและพันธมิตรที่คาดไม่ถึงในสำนักงานใหม่ที่เชิงเขายู่เฉินซีนั่งมองเอกสารสีน้ำตาลที่ประทับตาสีแดงเข้มจากที่ว่าการมณฑลเนื้อหาในนั้นระบุชัดเจนว่าเนื่องจากกิจการพริกเผามีมูลค่าสูงเกินกว่าที่บุคคลธรรมดาจะถือครองได้ตามกฎระเบียบใหม่จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นวิสาหกิจร่วมทุนโดยมีที่ปรึกษาเศรษฐกิจเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ของรัฐเขาไม่ได้ต้องการเงินเราหรอกค่ะพ่อเฉินซีเอ่ยกับพ่อเฉินเพิงที่นั่งหน้าเสียเขาต้องการสิทธิ์ในการเดินเข้ามาในโรงงานเราเมื่อไหร่ก็ได้ต่างหากแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเฉินซีขัดคำสั่งเบื้องบนมีแต่จะซวยนะลูกพ่อเอ่ยอย่างกังวลเฉินซีเคาะนิ้วลงบนโต๊ะไม้แววตาคมกริบถ้าเขาใช้กฎหมายบีบฉันก็จะใช้บารมีบีบเขากลับเช้าวันต่อมาเฉินซีเดินทางเข้าเมืองมณฑลแต่เป้าหมายของเธอไม่ใช่ที่ว่าการมณฑลที่หวังอี้เฟยนั่งอยู่แต่เป็นคฤหาสน์เก่าแก่อันเงียบสงบของผู้เฒ่าเหยียนอดีตวีรบุรุษสงครามผู้เป็นที่เคารพรักของคนทั้งกองทัพและที่สำคัญเขาคืออาจารย์ของพ่อเซี่ยจือหางเฉินซีไม่ได้มามือเปล่าเธอเตรียมพริกเผาสูตรพิเศษที่ลดความเผ็ดแต่เพิ่มสมุนไพรบำรุงธาตุที่เธอแอบคัดสรรมาอย่างดีมาเป็นของกำนันแม่หนูเจ้าคือคนที่เซี่ยจือหางคุยนักคุยหนาว่าเก่งกาจกว่าชายอก3 ศอกหรือไงผู้เฒ่าเหยียนเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่าแต่ทรงพลังขณะชิมพริกเผาฉันก็แค่เด็กสาวที่อยากปกป้องหยาดเหงื่อแรงงานของครอบครัวค่ะท่านผู้เฒ่าเฉินซีตอบพลางรินน้ำชาอย่างนอบน้อมแต่ตอนนี้มีคนพยายามจะใช้ชื่อของรัฐมาตักตวงผลประโยชน์จากสิ่งที่พวกเราสร้างมากับมือค่ะเธออธิบายสถานการณ์อย่างตรงไปตรงมาโดยเน้นย้ำว่าการที่หวังอี้เฟยเข้ามาแทรกแซงจะทำให้ระบบเสบียงของกองทัพที่เซี่ยจือหางดูแลอยู่เกิดความปั่นป่วนเพราะหวังอี้เฟยเน้นแต่ตัวเลขกำไรแต่ไม่ได้สนใจความมั่นคงของกำลังพลไอ้หนูหวังนั่นมันนักเรียนนอกหัวมันมีแต่เรื่องตัวเลขแต่มันลืมไปว่าแผ่นดินนี้ขับเคลื่อนด้วยหัวใจของประชาชนผู้เฒ่าเหยียนวางถ้วยน้ำชาลง
จงเขียนชื่อฉันลงไปในรายชื่อที่ปรึกษาเกียรติยศของโรงงานเจ้าเสียแล้วดูซิว่าใครหน้าไหนจะกล้าส่งคนเข้ามาวุ่นวายในที่ดินที่ฉันให้การรับรองเมื่อเฉินซีเดินออกมาจากคฤหาสน์เหยียนเธอพบกับหวังอี้เฟยที่มารอดักพบเธอด้วยท่าทางของผู้ชนะหวังว่าคุณคงเตรียมเอกสารมอบสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วนะเฉินซีหวังอี้เฟยเอ่ยพร้อมรอยยิ้มเฉินซียื่นเอกสารฉบับใหม่ที่เพิ่งประทับตาสดๆร้อนๆให้เขาเรียบร้อยค่ะคุณที่ปรึกษาแต่ดูเหมือนว่าสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการเกียรติยศก่อนนะคะซึ่งท่านผู้เฒ่าเหยียนเพิ่งจะรับตำแหน่งประธานกรรมการไปเมื่อเช้านี้เองหวังอี้เฟยที่อ่านรายชื่อถึงกับหน้าสลับสีรอยยิ้มค้างอยู่บนใบหน้าผู้เฒ่าเหยียนหรือคุณไปลากเสือเฒ่าตัวนี้มาได้ยังไงก็เหมือนที่คุณเคยบอกไงคะในโลกธุรกิจใครอ่อนแอก็แพ้ไปและคนอ่อนแอที่แท้จริงคือคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดอยู่คนเดียวจนลืมมองไปว่าในมณฑลนี้ยังมีภูเขาที่สูงกว่าที่คุณยืนอยู่มากนักหวังอี้เฟยบีบเอกสารในมือจนยับเยินเขาจ้องมองเฉินซีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความพยาบาทและชื่นชมในเวลาเดียวกันผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจขึ้นทุกวันเธอวางหมากอุดช่องโหว่ได้สนิทใจจนผมแทบจะหาทางลงไม่ได้เกมนี้คุณชนะเฉินซีแต่จำไว้ว่าใบอนุญาตส่งออกไปมณฑลอื่นยังอยู่ในมือผมเขาทิ้งท้ายก่อนจะเดินจากไปเฉินซีมองตามหลังเขาด้วยสายตาที่เย็นเยือกเธอรู้ดีว่านี่เป็นเพียงการถ่วงเวลาเท่านั้นหวังอี้เฟยไม่วันหยุดนิ่งและเธอก็ต้องเตรียมอาวุธชิ้นตัดไปให้พร้อมเสมอในสมรภูมิที่ไม่มีวันสิ้นสุดบทที่ 27 คมกระสุนและแผนซ้อนแผนเสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกทหารดังกระหึ่มท่ามกลางความเงียบเชียบของหุบเขาในยามค่ำคืนเฉินซีนั่งอยู่เบื้องหลังคนขับในรถจี๊ปคันแรกสายตาของเธอจับจ้องไปยังเส้นทางที่คดเคี้ยวข้างหน้าด้วยความรู้สึกไม่ไว้วางใจแม้จะมีทหารในชุดเครื่องแบบคุ้มกันอย่างหนาแน่นก็ตามคุณดูระแวงผิดปกตินะเซี่ยจึงหางที่นั่งอยู่ข้างคนขับเอ่ยขึ้นแสงไฟหน้ารถส่องให้เห็นความเคร่งขรึมบนใบหน้าของเขาทางช่วงนี้เปลี่ยวเกินไปค่ะและที่สำคัญเรื่องที่เราใช้ขบวนรถนี้ส่งพริกเผาไม่ควรมีใครรู้แต่มันดูเงียบจนน่ากลัวเฉินซีตอบพลางกระชับเสื้อคลุมทันใดนั้นเองเสียงระเบิดดังสนั่นจนรถทั้งคันสะเทือนต้นไม้ใหญ่ที่ถูกตัดไว้ล่วงหน้าล้มลงขวางถนนขบวนรถทั้งหมดต้องหยุดชะงักซุ่มโจมตีทุกคนระวังเซี่ยจือหางตะโกนก้องพลางควักปืนพกออกมากลุ่มชายฉกฉันในชุดไอ้โม่งนับ10 คนโผล่ออกมาจากพงหญ้าข้างทางพวกมันเริ่มสาดกระสุนใส่ขบวนรถโดยหวังจะทำลายสินค้าและข่มขวัญทหารเฉินซีหมอบลงใต้คอนโซลรถหัวใจเต้นรัวด้วยความโกรธหวังอุ้ยฟีหรือตระกูลหลินใครกันนะที่กล้าเล่นงานขบวนรถทหารแบบนี้เฉินซีอยู่ในรถนะอย่าออกมาเซี่ยจือหางสั่งก่อนจะกระโดดลงไปคุมการปะทะเสียงการต่อสู้ดังก้องหุบเขาเฉินซีรู้ดีว่าลำพังทหารเพียงหยิบมือที่คุมขบวนเสบียงอาจจะต้านทานโจรที่ชำนาญพื้นที่ได้ไม่นานเธอต้องทำอะไรสักอย่างแต่เธอไม่สามารถดึงอาวุธล้ำสมัยออกมาท่ามกลางสายตาทหารได้เธอกวาดสายตามองรอบๆเห็นกระสอบเกลือและเครื่องเทศที่วางอยู่ท้ายรถบรรทุกคันแรกเฉินซีอาศัยจังหวะความวุ่นวายย่องลงจากรถจี๊ปและอ้างว่าไปช่วยพยุงทหารที่บาดเจ็บแต่ความจริงเธอแอบนำผงพริกสกัดเข้มข้นที่เธอแอบเตรียมไว้ในขวดเล็กๆจากมิติลับก่อนหน้านี้โดยอ้างว่าเป็นสินค้าตัวอย่างออกมาเธอไม่ได้ปาใส่พวกมันตรงๆแต่ใช้จังหวะที่ลมพัดแรงขึ้นดอยสะบัดผงพริกพวกนั้นเข้าสู่กองไฟที่พวกโจรจุดไว้เพื่อส่องทางเพียงไม่กี่อึดใจควันพริกที่ร้อนแรงและฉุนกระทัดรัดก็กระจายไปทั่วหุบเขาพวกโจรที่กำลังรุกคืบถึงกับไอโขกเขลกและแสบตาจนลืมตาไม่ขึ้นทหารของเซี่ยจือหางเห็นจังหวะทองจึงเริ่มทำการโต้กลับและรวบตัวพวกมันได้เกือบทั้งหมดเมื่อสถานการณ์สงบลงเซี่ยจือหางเดินกลับมาหาเฉินซีในสภาพที่เสื้อผ้าเปื้อนฝุ่นกลิ่นพริกพวกนี้คุณทำอะไรน่ะฉันเห็นไฟมันสว่างไปเลยโยนขวดพริกตัวอย่างเข้มข้นเข้าไปเพื่อรบกวนการมองเห็นของพวกมันค่ะ
ไม่นึกว่าจะได้ผลขนาดนี้เฉินซีแซงทำเป็นตัวสั่นด้วยความกลัวเซี่ยจือหางมองขวดเปล่าในมือเธอพลางขมวดคิ้วพริกตัวอย่างหรือรสชาติมันคงแสบร้อนน่าดูถึงทำให้คนนับ10สยบได้ขอบคุณนะเฉินซีถ้าไม่ได้คุณเราคงสูญเสียมากกว่านี้เฉินซีมองดูพวกโจรที่ถูกจับกุมเธอสังเกตเห็นรอยสักรูปนกอินทรีที่ข้อมือของหัวหน้าโจรมันคือสัญลักษณ์ของกลุ่มขนส่งมืดที่ขึ้นตรงกับตระกูลหลินและที่สำคัญกว่านั้นในกระเป๋าของมันมีแผนที่เดินรถที่ถูกเขียนด้วยลายมือที่ดูเป็นระเบียบเกินกว่าจะเป็นของชาวบ้านทั่วไปมันคือลายมือของหวังอุ้ยฟีเขาเล่นแรงเกินไปแล้วคุณชายเซี่ยคะเฉินซี่เอ่ยเสียงนิ่งแววตาที่เคยสั่นแซ่งกลับกลายเป็นแข็งกร้าวคนพวกนี้ไม่ใช่แค่โจรธรรมดาแต่มีคนบงการอยู่เบื้องหลังและฉันคิดว่าถึงเวลาที่เราต้องส่งของขวัญคืนไปให้ที่ปรึกษาหวังบ้างแล้วล่ะค่ะเซียจือหางพยักหน้าอย่างเห็นด้วยแววตาของเขาเย็นเยียบขึ้นมาทันทีผมจะส่งคนพวกนี้เข้าเรือนจำทหารใครที่เกี่ยวข้องกับการปล้นเสบียงกองทัพต่อให้ใหญ่มาจากไหนผมก็จะลากคอมันออกมาให้ได้การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เฉินซีกลัวแต่มันกลับทำให้เธอรู้ว่าสมรภูมินี้ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้ที่ปราณีและครั้งหน้าเธอจะไม่ใช่เพียงแค่ฝ่ายรับอีกต่อไปบทที่28ละครฉากใหญ่และบ่วงที่รัดคอบรรยากาศที่เชิงเขาโหย่ดูหม่นหมองผิดตาโรงเรือนเคี่ยวพริกที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงามีเพียงกลุ่มควันจางๆที่เฉินซีสั่งให้คนงานจุดกองไฟเผาเศษหญ้าเพื่อให้ดูเหมือนร่องรอยความเสียหายพ่อและแม่ของเธอได้รับคำสั่งให้แกล้งทำแน่เศร้าส้อยและกักตัวอยู่แต่ในบ้านคุณแน่ใจนะเฉินซีว่าเขาจะมาเซี่ยจือหางถามขณะหลบอยู่ในมุมมืดของห้องทำงานคนอย่างหวังอื้อเฟยถ้าเห็นคู่ต่อสู้ล้มเขาจะรีบเข้ามาเหยียบซ้ำทันทีเพื่อปิดเกมค่ะเฉินซีตอบพลางจัดเอกสารปลอมบนโต๊ะเตรียมตัวนะคะเหยื่อมาถึงแล้วเสียงรถยนต์แล่นเข้ามาจอดหน้าโรงงานหวังอื้อเฟยก้าวลงมาด้วยท่าทางที่พยายามปกปิดความกระหยิ่มยิ้มย่องเขาเดินเข้ามาในห้องทำงานของเฉินซีเห็นเธอนั่งเหม่อลอยมองหน้าต่างด้วยดวงตาที่ดูเหนื่อยล้าผมเสียใจด้วยนะเฉินซีเรื่องที่เกิดขึ้นมันช่างโชคร้ายจริงๆการทำธุรกิจกับกองทัพมันเสี่ยงแบบนี้แหละเมื่อสินค้าเสียหายหมดแบบนี้คุณคงไม่มีเงินชดเชยค่าเสียหายให้หลวงแน่ๆฉันไม่เหลืออะไรแล้วค่ะคุณที่ปรึกษาทั้งวัตถุดิบทั้งความเชื่อมั่นฉันคงต้องยอมแพ้แล้วอย่าเพิ่งท้อสิผมมีทางออกให้หวังอื้อเฟยรีบกางเอกสารสัญญาฉบับหนึ่งลงบนโต๊ะเซ็นมอบกิจการและที่ดินนี้ให้รัฐดูแลชั่วคราวแล้วผมจะจัดการเรื่องหนี้สินและคดีความกับกองทัพให้เองคุณจะได้กลับไปใช้ชีวิตสงบกับพ่อแม่ไงเฉินซีหยิบปากกาขึ้นมาทำท่าจะเซ็นแววตาของหวังอื้อเฟยฉายประกายแห่งชัยชนะอย่างปิดไม่มิดก่อนจะเซ็นฉันมีอะไรให้คุณดูอย่างหนึ่งค่ะเฉินซีวางปากกาลงแล้วกดปุ่มเล่นเทปบันทึกเสียงที่เธอแอบบันทึกคำสารภาพของหัวหน้าโจรไว้เสียงในเทปชัดเจนถึงการระบุชื่อผู้ช่วยของหวังอื้อเฟยว่าเป็นคนส่งแผนที่เดินรถให้หวังอื้อเฟยหน้าซีดเผือดนี่มันของปลอมคุณสร้างเรื่องขึ้นมางั้นหลักฐานนี่ล่ะคะเฉินซีหยิบซองจดหมายที่มีตราประทับลับของที่ว่าการมณฑลซึ่งเป็นคำสั่งเคลื่อนย้ายกำลังพลปลอมที่หวังอื้อเฟยแอบออกเพื่อเปิดทางให้โจรเอกสารฉบับนี้ท่านผู้เฒ่าเหยียนตรวจสอบแล้วว่าเป็นของจริงที่ออกมาจากห้องทำงานของคุณในวินาทีนั้นเองประตูห้องทำงานถูกผลักออกเสียจือหางเดินออกมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากมณฑลและผู้เฒ่าเหยียนที่นั่งรถเข็นเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมที่ปรึกษาหวังการสมคบคิดกับโจรเพื่อปล้นเสบียงทหารมีโทษสถานใดคุณคงรู้อยู่แก่ใจผู้เฒ่าเหยียนเอ่ยเสียงเรียบหวังอื้อเฟยทรุดตัวลงบนเก้าอี้เขาจ้องมองเฉินซีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้นปนตื่นตะลึงคุณวางแผนทั้งหมดนี่ไว้ตั้งแต่ต้นหรือตั้งแต่ที่โรงรถจนถึงที่นี่ฉันไม่ได้วางแผนค่ะฉันแค่รอให้คุณเผยตัวตนออกมาเองเฉินซีลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางที่สง่างามและมั่นคง
ในโลกที่คุณจากมา คุณอาจจะชนะด้วยการโกง แต่ในโลกนี้ความจริงใจต่อแผ่นดินและคนที่ร่วมหัวถมท้ายด้วยกันต่างหากคืออาวุธที่แข็งแกร่งที่สุด หวังอื้อเฟยถูกทหารควบคุมตัวออกไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดในห้องทำงาน เฉินซีถอนหายใจยาว ความเครียดที่สะสมมานานมันลายหายไป จบแล้วนะเฉินซี เสียจือหางเดินเข้ามากุมมือเธอไว้ คุณเก่งมาก มันเพิ่งจะเริ่มต้นค่ะ เฉินมองไปที่แปลงผักสีเขียวขจีเบื้องนอก ตอนนี้ไม่มีเสี้ยนหนามแล้ว ถึงเวลาที่พริกเผาสกุลเฉินจะขยายไปทั่วแผ่นดินจีนอย่างแท้จริงเสียที เธอมองดูลายเซ็นในสัญญาที่ยังว่างเปล่า ต่อจากนี้ไป เธอไม่ใช่แค่เด็กสาวชาวบ้านที่ดิ้นรนเอาตัวรอดไปวันๆ แต่เธอคือเจ้าแม่โลจิสติกส์ที่ใครก็ไม่อาจสั่นสะเทือนได้อีกต่อไป บทที่ 29 ปลายปากกาที่สั่นสะเทือนปักกิ่ง แสงแดดยามเช้าทอแสงลงบนอาคารไม้หลังใหม่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเชิงเขาโย มันไม่ใช่โรงงาน แต่เป็นโรงเรียนประถมสกุลเฉินที่เฉินซีทุ่มเงินสร้างเพื่อให้เด็กๆลูกหลานคนงานได้เรียนหนังสือฟรี พี่ใหญ่ดูสิครับ ผมอ่านคำว่ากตัญญูออกแล้วครับ เฉินตงวิ่งเอาสมุดคัดลายมือมาอวดพี่สาวด้วยความภูมิใจ เฉินซียิ้มพลางลูบหัวน้องชาย ความสำเร็จทางธุรกิจนั้นหอมหวาน แต่การได้เห็นคนรอบข้างมีชีวิตที่ดีขึ้น คือรางวัลที่เธอโหยหามาตลอดชีวิต เก่งมากอาตง เรียนให้สูงเข้าไว้นะ วันข้างหน้าจะได้ช่วยพี่บริหารงาน ในขณะนั้นเอง พ่อเฉินเพิ่งเดินถือซองเอกสารสีน้ำตาลที่ประทับตรา ด่วนที่สุดวิ่งกระหืดกระหอบมาหาเธอ เฉินซี มีจดหมายมาจากปักกิ่ง คนส่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก เฉินซีเปิดจดหมายอ่านด้วยแววตาที่เรียบนิน ทว่านิ้วมือของเธอกลับกระชับกระดาษแน่นขึ้น เนื้อหาในนั้นเชิญให้เธอเดินทางไปปักกิ่ง เพื่อนำเสนอแผนวิสาหกิจชุมชนครบวงจรต่อหน้าเหล่าผู้นำระดับสูง นี่คือโอกาสที่จะทำให้โรงงานของเรากลายเป็นสมบัติของชาติค่ะพ่อ เฉินซีเอ่ยเสียงนิ่ง ถ้าเราได้รับการรับรองจากปักกิ่ง ต่อให้เป็นตระกูลหลิน หรือใครที่ใหญ่กว่านั้น ก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องเราอีก เซียจือหางที่เพิ่งเดินทางกลับจากค่ายทหาร รับรู้ข่าวนี้ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ปักกิ่งไม่ใช่เมืองมณฑลนะเฉินซี ที่นั่นคลื่นลมแรงและลึกจนมองไม่เห็นก้นบึ้ง ผมเกรงว่าพวกเขาจะพยายามยึดสูตรของคุณไปเป็นของรัฐทั้งหมด นั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องไปค่ะคุณชายเซี่ย เฉินซีสบตาเขาอย่างเด็ดเดี่ยว ฉันไม่ได้จะไปเพื่อมอบทุกอย่างให้เขา แต่จะไปเสนอโมเดลธุรกิจที่เขาปฏิเสธไม่ได้ ฉันจะทำให้เขาเห็นว่าการให้ฉันบริหารเองแบบนี้ รัฐจะได้ประโยชน์มากกว่าการยึดไปทำเอง การเดินทางสู่เมืองหลวงถูกเตรียมการอย่างรวดเร็ว เฉินซีไม่ได้พกเสื้อผ้าไปมากมาย แต่สิ่งที่เธอเตรียมไปคือแผนผังการจัดการโลจิสติกส์และข้อมูลสถิติการเติบโตที่เธอแอบอ้างอิงจากความรู้ในอนาคตมาปรับใช้ให้ดูสมเหตุสมผลในยุค 70 คืนก่อนเดินทาง เฉินซีแอบเข้าไปในป่าลึกเพียงลำพัง เธอเรียกใช้มิติลับเพื่อนำชุดสูทสากลสีสุภาพและปากกาหมึกซึมชั้นดีออกมาเตรียมไว้ เธอรู้ดีว่าการจะคุยกับคนระดับประเทศ ภาพลักษณ์และความมั่นใจคือด่านแรกที่จะทำให้เขาเชื่อถือ เฉินซีคนเก่าตายไปพร้อมกับความอ่อนแอในอนาคตแล้ว เธอกระซิบกับตัวเอง เฉินซีคนนี้จะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ครอบครัวตระกูลเฉินเอง รุ่งเช้ารถไฟมุ่งหน้าสู่ปักกิ่งส่งเสียงหวีดร้องยาว เฉินซีนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองดูทุ่งนาที่ค่อยๆลับตาไป เซียจือหางนั่งอยู่ข้างกายพร้อมทีมคุ้มกันที่หนาแน่นที่สุดเท่าที่เขาจะจัดหาได้ สงครามในมณฑลจบแล้วแต่มหาสงครามในเมืองหลวงกำลังรอเธออยู่ และคราวนี้คู่ต่อสู้ของเธออาจจะไม่ใช่แค่คนอย่างหวังยู่เฟยแต่เป็นกลไกอำนาจรัฐที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินมังกร บทที่ 30 ประจันบานที่กลางปักกิ่ง อาคารที่ทำงานรัฐในปักกิ่งดูเคร่งขรึมและทรงพลังจนน่าเกรงขาม เฉินซีก้าวเดินผ่านระเบียงหินอ่อนด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ เธอสวมชุดสูทสากลที่ตัดเย็บอย่างเรียบกริบ ผมรวบตึงโชว์ใบหน้าที่ผุดผ่องและแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ เมื่อประตูห้องประชุมใหญ่เปิดออก เธอพบกับชายวัยกลางคนนับ10ในชุดเครื่องแบบสีเรียบนั่งเรียงรายกันอยู่บนโต๊ะยาวรูปตัวยู
บรรยากาศเงียบกริบจนได้ยินเสียงลมหายใจแม่หนูฉันซีหรือรัฐมนตรีอาวุโสคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงดูแคลนข้าอ่านรายงานเรื่องพริกเผาของเจ้าแล้วแต่อยากรู้จริงๆว่าเจ้าใช้เสน่ห์แบบไหนถึงทำให้ผู้ว่ามณฑลและกองทัพต่างพากันประเคนโครงการใหญ่ๆให้เด็กสาวอย่างเจ้าดูแลคำพูดที่ดูถูกเหยียดหยามไม่ได้ทำให้เฉินซีโกรธเธอเพียงแค่ยิ้มบางๆแล้ววางแผนผังโครงสร้างเศรษฐกิจลงบนโต๊ะกลางห้องเสน่ห์ของฉันคือตัวเลขค่ะท่านรัฐมนตรีเฉินซีเริ่มนำเสนอด้วยเสียงที่กังวานและชัดเจนพริกเผาเป็นเพียงแค่สินค้าตัวอย่างแต่สิ่งที่ฉันทำจริงๆคือระบบห่วงโซ่อุปทานที่ทำให้ชาวบ้านมีรายได้กองทัพมีเสบียงและรัฐมีภาษีโดยที่ไม่ต้องลงงบประมาณอุดหนุนแม้แต่หยวนเดียวเธออธิบายเรื่องการลดต้นทุนโลจิสติกและการจัดการสต็อกสินค้าด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายแต่แฝงด้วยทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่ล้ำหน้าเกินกว่าที่คนในห้องนั้นจะเคยได้ยินเจ้าพูดเหมือนคนที่เป็นนักบริหารระดับโลกรัฐมนตรีอีกคนขมวดคิ้วทฤษฎีที่เจ้าว่ามามันไม่มีสอนในตำราไหนของประเทศเราเพราะมันมาจากประสบการณ์ตรงและการมองเห็นอนาคตค่ะเฉินซีตอบกลับสั้นๆแต่ทรงพลังในจังหวะที่การถกเถียงกำลังเผ็ดร้อนประตูบานเล็กด้านหลังห้องประชุมก็เปิดออกหญิงวัยกลางคนท่าทางสง่างามในชุดกีเพาสีเข้มเดินเข้ามาอย่างเงียบเชียบทันทีที่เธอปรากฏตัวเหล่ารัฐมนตรีที่เคยท่าทางยโสต่างพากันลุกขึ้นยืนด้วยความเคารพเธอคือคุณหญิงเมยภริยาของผู้มีอำนาจสูงสุดในสายงานเศรษฐกิจและเป็นผู้คุมงบประมาณส่วนกลางคุณหญิงเมยเดินมาหยุดตรงหน้าเฉินซีสายตาของเธอนิ่งและลึกซึ้งราวกับจะมองให้ถึงขั้วหัวใจเธอบอกว่าเธอเห็นอนาคตงั้นบอกฉันหน่อยสิแม่หนูเฉินซีว่าในอีก10 ปีข้างหน้าประเทศเราจะไปอยู่ในจุดไหนเฉินซีนิ่งไปอึดใจหนึ่งเธอรู้ดีว่านี่คือคำถามวัดใจ10 ปีข้างหน้าแผ่นดินนี้จะไม่ใช่แค่แหล่งกสิกรรมค่ะแต่จะเป็นโรงงานของโลกและใครก็ตามที่กุมระบบขนส่งและข้อมูลการผลิตไว้ในมือคนนั้นจะเป็นผู้กุมชะตาเศรษฐกิจของชาติคุณหญิงเมยยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกคำตอบน่าสนใจมากและความกล้าของเธอก็หาได้ยากยิ่งคุณหญิงหันไปหาเหล่ารัฐมนตรีฉันเห็นชอบให้เชิงเขาโหย่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษรุ่นแรกและให้เฉินซีมีสิทธิบริหารจัดการอย่างอิสระภายใต้การกำกับดูแลจากส่วนกลางโดยตรงใครมีปัญหากับเรื่องนี้บ้างห้องประชุมเงียบกริบไม่มีใครกล้าขัดค้านประกาศสิทธิ์ของคุณหญิงเมยเมื่อการประชุมเลิกราเฉินซีเดินออกมาด้วยความรู้สึกที่เหมือนยกภูเขาออกจากอกเธอได้รับเกราะป้องกันที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วเฉินซีเซียจือหางที่รออยู่หน้าห้องรีบถลาเข้ามาเป็นยังไงบ้างคะเราชนะค่ะแต่เป็นชัยชนะที่แลกมาด้วยสายตาจับจ้องของคนระดับประเทศเฉินซีมองไปที่คุณหญิงเมยที่เดินจากไปผู้หญิงคนนั้นเธอไม่ได้แค่สนับสนุนฉันแต่เธอต้องการดูว่าฉันจะทำได้อย่างที่พูดจริงหรือไม่เฉินซีรู้ดีว่าต่อจากนี้การทำธุรกิจของเธอจะไม่ใช่เรื่องในหมู่บ้านหรือในมณฑลอีกต่อไปแต่ทุกย่างก้าวของเธอคือการถูกเฝ้ามองจากยอดเขาสูงที่สุดและเธอจะพลาดไม่ได้เป็นอันขาด